สวัสดีครับผมครับมื่อนี้ก็พาพี่พาน้องครับผมเลาะเที่ยวงามไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมครับผมครับชมบรรยากาศครับงานกลางคืนครับผมครับตั้งแต่วันที่21ถึงวันที่30ตุลาคมครับคืนวันไหลเรือไฟก็จะเป็นวันที่29ตุลาคมครับผมครับชมบรรยากาศภายในงานไปพร้อมๆกันเลยครับผมตัวจับนมเด็กน้อยได้ทำได้นะครับถ่ายตัวหัวลำไก่เน็ตเจอแล้วเน็ตสิ่งที่เราตามหานี่เลยอันนี้ถ่ายไงครับบกเศร้านะเน็ตกระต่ายตามหามาโดนเลยดิ